อีสานใต้ครับท่านผู้ชมจุดตัดทางรถไฟครับท่านผู้ชมนะสายนมนะครับ3024นะครับท่านผู้ชมครับที่ท่านเห็นอยู่นั่นคือสะพานนะครับนะสะพานข้ามทางรถไฟครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ลอดทางรถไฟครับท่านผู้ชม